นี่บายบายไป ขึ้นเขาชันมากลงแล้วเว้ยลูกลงแล้วก็ค่อยนะคะ เบรกมือช่วยได้ ไปเอาอย่าไปเร็วมากโอ้โหใช่เรามือใหม่ เรายังมือใหม่อยู่ค่ะชั่วโมงสำหรับการเดินเท้าเหมือนเราไปเกี่ยวแม่ปานอะประมาณนั้นเลยเนาะติดกันนั่นแหละตอนนั้นที่เราขึ้นไปเห็นไหมที่เป็นบันไดสะพานข้ามคลองไล่เขาสะพานข้ามคลองเห็นไหมไล่อย่างเลยที่เราไปเดินนั่นแหละมีหลายไล่อย่างเลยเยอะพวกนั้นไปแล้วเหรอฮะเที่ยวไปแล้วเหรอไปแล้วไปเร็วเว้ยโอ้เขาเก่งแล้วเนี่ย